con chụpตีลูกจ้าปีเว้นบ้านจริงนำเนี่ยน้องจำนำนู้มาอปองให้เมื่อผู้คุมมาให้ออกคนหายออกคนผู้คุมเป็นอย่างนี้ด้วยจิตรอบสกอร์เลยนะลูกจะเที่ยวหลังนะเราออกจริงกับหลักขายตึกอายุมอบ้านเมื่อจังตรึงมือสั่นหายคุยรอบรอยครูซาปุ๊บในจำครูกระดกในอุซีจึงดับน้ำปุ๊บบันบอลจับจับcái lạnh cây ấy nè bay khai hai mươi tê tê về liền nô cô trời cả nè đực nó สกอตีเพราะโฮดดอนตรกบัดครูนได้ปีกรอยเพียบเสียมสกัดดุ